ในช่วงต้นปี 2003 ทีมนักโบราณคดีชาวเยอรมันที่ทำงานในอิรักได้ค้นพบหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุดในยุคปัจจุบันลึกลงไปใต้ผืนทรายพวกเขาค้นพบในสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นหลุมฝังศพของกษัตริย์กิลกาเมชในตำนานหนึ่งในงานวรรณกรรมประเภทนิยายที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์เคยเขียนมหากาพย์ที่กล่าวถึงตำนานของเหตุการณ์น้ำท่วมโลกครั้งใหญ่ของเมโสโปเตเมียโบราณเป็นเวลาหลายศตวรรษที่นักประวัติศาสตร์ได้ถกเถียงเกี่ยวกับการมีตัวตนของกิลกาเมชว่ามีอยู่จริงหรือไม่เนื่องจากในมหากาพย์อธิบายว่าเขาเป็นยักษ์สูง 17 ฟุตซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างเทพธิดาเมโสโปเตเมียกับมนุษย์ธรรมดาด้วยเหตุนี้จึงเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไปว่าเรื่องราวของกิลกาเมชเป็นเพียงเรื่องแต่งขึ้นจากนิทานปรัมปราจนกระทั่งจอร์จ ฟัสบินเดอร์และทีมนักโบราณคดีได้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ช่วยในการมองลึกลงไปในดินและสิ่งที่พวกเขาค้นพบคือเมืองโบราณทั้งเมืองจมอยู่ใต้ทะเลทรายจัดวางอย่างน่าอัศจรรย์เช่นเดียวกับเมืองอูรุกที่กษัตริย์กิลกาเมชเคยครองราชย์ซึ่งถูกบรรยายไว้ในมหากาพย์ณที่แห่งนั้นมีหมู่บ้านสวนและทุ่งนาควบคู่ไปกับระบบลำคลองที่สลับซับซ้อนนักโบราณคดีชั้นนำได้ให้คำอธิบายถึงสถานที่นี้ว่าเป็นเมืองเวนิสในทะเลทรายที่สำคัญกว่านั้นบริเวณรอบนอกของเมืองโบราณแห่งนี้ดูเหมือนจะเป็นสถานที่ฝังพระศพซึ่งนักโบราณคดีเชื่อว่าเป็นสุสานของกษัตริย์โบราณดังที่ฟัสบินเดอร์กล่าวไว้ว่าฉันไม่อยากบอกว่ามันคือหลุมฝังศพของกษัตริย์กิลกาเมชอย่างแน่นอนแต่มันดูคล้ายกับที่อธิบายไว้ในมหากาพย์อย่างมากฟัสบินเดอร์พยายามจะบอกอะไรกันแน่ถ้าหลุมฝังศพของกิลกาเมชคล้ายกับที่อธิบายไว้ในมหากาพย์นั่นหมายความว่าฟัสบินเดอร์และทีมงานสำรวจได้ค้นพบหลุมฝังศพที่มีร่างของยักษ์สูง 17 ฟุตหรือไม่ซึ่งจะเป็นการค้นพบที่เหลือเชื่อและอาจเป็นชิ้นส่วนต้นกำเนิดของประวัติศาสตร์มนุษย์ที่หายไปนานนักโบราณคดีเชื่อว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งและเปิดเผยความลับสิ่งที่เราไม่เคยรู้และทำสูญหายไปแต่แล้วเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเพียงไม่กี่สัปดาห์หลังจากค้นพบหลุมฝังศพของกิลกาเมชสหรัฐอเมริกาก็บุกอิรักจึงทำให้ฟาสบินเดอร์และทีมสำรวจต้องละทิ้งงานเพื่อหนีออกจากประเทศโดยเร็วขณะที่ความลึกลับก็ยังไม่ได้รับการไขปริศนาย้อนกลับไปปี 1849 นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีชาวอังกฤษออสติน เฮนรี่ เลยาร์ดได้ทำการค้นพบที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในซากปรักหักพังห้องสมุดของอาร์เชอร์ บานีปานกษัตริย์แห่งอัสซีเรียช่วงศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสต์ศักราชทางตอนเหนือของอิรักซึ่งเชื่อกันว่าเป็นหนึ่งในห้องสมุดที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ที่นั่นมีแผ่นจารึกดินเหนียวโบราณอายุหลายพันปีเขียนด้วยอักษรประหลาดซึ่งเขาไม่สามารถแปลได้ใครเป็นผู้เขียนบทความนี้กันแน่เลยญาติได้แต่สงสัยและตั้งคำถามเกี่ยวกับมันซึ่งการค้นพบนี้เป็นสิ่งที่เหลือเชื่ออย่างมากและมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นตลอดช่วงต้นทศวรรษ 1850 มีการพบชิ้นส่วนของแผ่นจารึกที่คล้ายกันกว่า 15,000 ชิ้นที่เขียนด้วยลายมือลึกลับเดียวกันที่สถานที่ดังกล่าวแผ่นจารึกเหล่านี้ถูกส่งกลับไปที่บริติชมิวเซียมที่ซึ่งนักวิชาการพยายามถอดรหัสมานานหลายทศวรรษโดยใช้แผ่นจารึกโบราณอื่นๆที่เขียนด้วยภาษาที่พวกเขาเข้าใจได้เพื่อทำงานย้อนกลับและพยายามแปลในที่สุดความลับที่ถูกเปิดเผยก็มาถึงในปี 1870 ต้องขอบคุณชายผู้หนึ่งที่ชื่อจอร์จ สมิธเกิดในปี 1840 เขาได้ออกจากโรงเรียนเมื่ออายุ 14 ปีและเริ่มทำงานเป็นช่างแกะสลักธนบัตรแม้ว่าจะไม่ได้รับการศึกษาแต่เขาก็ติดใจกับรายงานข่าวที่เผยแพร่จากอิรักเกี่ยวกับวัตถุแปลกๆที่อ่านไม่ออกซึ่งมีอายุที่เก่าแก่กว่าที่มีการบันทึกไว้ด้วยความอยากรู้อยากเห็นสมิธเริ่มไปเยี่ยมชมบริติชมิวเซียมในช่วงเวลาพักกลางวันและหาเวลาว่างเพื่อศึกษาสมบัติของพิพิธภัณฑ์เขาค่อยๆเรียนรู้ภาษาโบราณด้วยตัวเองและเริ่มคุ้นเคยกับตัวหนังสือโบราณมากขึ้นในปี 1866 เจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์ก็สังเกตเห็นชายหนุ่มแปลกหน้า
สนใจในเอกสารที่สำคัญของพวกเขาเจ้าหน้าที่จึงเสนองานให้กับสมิธถ้าเขาต้องการเป็นนักแปลเขาสามารถเริ่มต้นด้วยชิ้นส่วน 15,000 ชิ้นที่ค้นพบโดยออสติน เฮนรี่ เลยาร์ดสมิธทำงานนี้เป็นเวลาหลายปีจนกระทั่งในที่สุดถ้อยคำที่เขียนบนแผ่นจารึกก็เริ่มแสดงออกมาสมิธต้องประหลาดใจอย่างมากเมื่อพบจุดกำเนิดของเรื่องราวที่เหลือเชื่อบนแผ่นจารึกเหล่านี้ได้บันทึกเกี่ยวกับน้ำท่วมในสมัยโบราณเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมที่กวาดล้างมนุษยชาติที่เหลือรอดเพียงชายคนหนึ่งและครอบครัวของเขาเท่านั้นในปี 1872 สมิธนำเรื่องเสนอต่อสมาคมโบราณคดีพระคัมภีร์ไบเบิลโดยการนำเสนอครั้งนี้มีนายกรัฐมนตรีอังกฤษก็เข้าร่วมด้วยซึ่งส่งผลกระทบไปทั่วยุโรปและทั่วโลกเนื่องจากนักวิชาการและนักเทววิทยาหลายคนประกาศว่าเรื่องน้ำท่วมในสมัยโบราณนี้ช่วยยืนยันความจริงเรื่องราวของโนอาห์ในพระคัมภีร์ในปี 1875 สมิธยังคงทำงานของเขาต่อไปโดยจัดพิมพ์งานแปลของทุกสิ่งที่ค้นพบแม้ว่าเขาจะไม่รู้ในเวลานั้นแต่เขาก็เริ่มแปลเรื่องราวที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่เคยเขียนไว้ที่กลายเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในชื่อของมหากาพย์กิลกาเมชในปี 1876 เป็นเรื่องน่าเศร้าที่สมิธเสียชีวิตกระทันหันด้วยวัยเพียง 36 ปีเท่านั้นแต่นี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดในสิ่งที่เขาทำมาทั้งชีวิตเป็นเวลาหลายทศวรรษหลายชั่วอายุคนจนถึงทุกวันนี้นักวิชาการยังคงทำงานของสมิธต่อไปพวกเขาได้แปลแผ่นจารึกมากขึ้นเรื่อยๆเผยให้เห็นเรื่องราวทั้งหมดของมหากาพย์อย่างช้าๆและในความเป็นจริงมันไปไกลเกินกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่มหากาพย์แห่งกิลกาเมชบอกเล่าเรื่องราวอันน่าอัศจรรย์ของกษัตริย์เมโสโปเตเมียโบราณนามว่ากิลกาเมชผู้ปกครองพื้นที่ของอิรักในปัจจุบันเมื่อหลายพันปีก่อนมันอธิบายถึงจุดเริ่มต้นของเขาในฐานะทรราชและวิธีที่เหล่าทวยเทพพยายามสอนบทเรียนให้เขาด้วยการสร้างคู่แข่งที่ชื่อเอ็นคิดูหลังจากที่ชายทั้งสองต่อสู้จนถึงขั้นสุดแต่สุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นมิตรที่ดีต่อกันและเริ่มการผจญภัยที่อธิบายไว้โดยละเอียดในมหากาพย์เมื่อเอ็นคิดูเสียชีวิตลงกิลกาเมชผู้สิ้นหวังก็ใช้เวลาที่เหลือของชีวิตเพื่อค้นหาความลับแห่งชีวิตนิรันดร์เป็นงานเขียนชิ้นหนึ่งที่น่าอัศจรรย์โดยนักวิชาการเห็นพ้องต้องกันว่าเนื้อหามีอิทธิพลอย่างมากต่อประเภทวรรณกรรมมหากาพย์ที่ก้าวไปข้างหน้าในประวัติศาสตร์รวมถึงงานที่มีชื่อเสียงอย่างอีเลียดและโอดิสซีซึ่งเป็นสองบทกวีมหากาพย์กรีกโบราณของโฮเมอร์เป็นสิ่งที่ดึงดูดผู้คนในยุคปัจจุบันให้สนใจเรื่องราวนี้ในขณะที่การแปลถูกเปิดเผยอย่างช้าๆก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับตัวกิลกาเมชเองซึ่งเป็นลักษณะที่น่าอัศจรรย์ของราชาผู้ยิ่งใหญ่กล่าวกันว่าพระองค์เป็นบุตรของมนุษย์และเทพธิดาทำให้พระองค์เป็นลูกผสมมีสภาพ1 ใน 3ของมนุษย์และ2 ใน 3เป็นเทพด้วยเหตุนี้จึงมีร่างกายใหญ่โตอย่างมากมีความสูงถึง17 ฟุตและได้รับพรด้วยพละกำลังและความอดทนเหนือมนุษย์ตลอดจนสติปัญญาเฉลียวฉลาดที่ไม่ธรรมดาในความเป็นจริงแล้วเรื่องราวได้อธิบายถึงกิลกาเมชไว้ว่าเป็นผู้ที่ไม่มีใครเทียบได้ในทุกสิ่งแต่มันมีมากกว่านั้นภายในเนื้อเรื่องมีข้อความเกี่ยวกับกิลกาเมชซึ่งกล่าวว่าพระองค์สำรวจทุกคนทุกแห่งซึ่งเป็นที่นั่งแห่งอำนาจและทรงรอบรู้เรื่องของสรรพสิ่งทั้งปวงตลอดประวัติศาสตร์การค้นหาภูมิปัญญาเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนมนุษย์ไปข้างหน้าเสมอตามมหากาพย์กิลกาเมชได้มาถึงจุดสิ้นสุดของความสับสนและได้รับความรู้ที่ไกลที่สุดเกี่ยวกับทุกสิ่งเมื่อรวมเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันการค้นพบหลุมฝังศพของกิลกาเมชในปี 2003 อาจทำให้โลกวุ่นวายได้ถ้านักโบราณคดีสามารถค้นพบหลุมฝังศพนี้จริงเราลองจินตนาการดูว่าพวกเขาจะพบความลับอะไรซ่อนอยู่บ้างหรือกิลกาเมชเป็นยักษ์คือเรื่องจริงแล้วหลุมฝังศพของเขาเป็นที่จัดเก็บโครงกระดูกสูง17 ฟุตหรือไม่นอกจากนี้หากหลุมฝังศพของกิลกาเมชถูกเปิดออกบันทึกความรอบรู้ในทุกสิ่งก็อาจถูกฝังอยู่ด้วยเช่นกันมีความรู้แบบใดที่ได้รับมาบ้างขณะที่เขากำลังมองหาความลับของชีวิตนิรันดร์
แน่นอนว่าความลับเหล่านี้เป็นความลับประเภทที่ผู้คนทั่วโลกยอมทำทุกอย่างเพื่อไขว่คว้ามัน ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา นักวิชาการ นักประวัติศาสตร์และคนธรรมดาทั่วไป ต่างถกเถียงกันด้วยคำถามเดียวกันว่า เหตุใดสหรัฐอเมริกาจึงบุกอิรัก ประเทศนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโจมตีเหตุโศกนาฏกรรม 11 กันยายน โดยสายอย่างเป็นทางการของรัฐบาลในขณะนั้นที่อิรัก รายงานว่าผู้นำซัดดัม ฮุสเซนกำลังซ่อนอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็แสดงให้เห็นว่าเป็นเรื่องโกหกโดยสิ้นเชิง บางคนเสนอว่าสหรัฐเพียงต้องการควบคุมน้ำมันของอิรัก ในขณะที่บางคนเชื่อว่าประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาในเวลานั้นเพียงต้องการจบสิ่งที่บิดาของเขาได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงต้นทศวรรษที่ 90 ระหว่างสงครามครั้งแรกกับอิรัก เป็นไปได้ไหมว่ามีเหตุผลอื่นอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือไม่ที่การรุกรานเกิดขึ้นเกือบจะในทันทีหลังจากพบหลุมฝังศพของกิลกาเมชและค้นพบความลับที่เป็นไปได้ทั้งหมดลองพิจารณาว่าในขณะที่กองทัพสหรัฐรุกรานประเทศอิรักพวกเขาตั้งค่ายพักแรมรอบสถานที่ที่ค้นพบกิลกาเมชทันทีพวกเขาไล่นักวิทยาศาสตร์ออกทั้งหมดและส่งเจ้าหน้าที่ของตนเองลงมาเพื่อปกปิดการค้นพบครั้งนี้รวมถึงบุคคลสำคัญจาก ABC News และ BBC จากที่พาดหัวข่าวดังไปทั่วโลกเรื่องราวก็เงียบหายไปในทันทีเมื่อเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์และหลายเดือนเรื่องราวแปลกๆก็เริ่มปรากฏขึ้นผู้คนในพื้นที่ยืนยันว่าพวกเขาเห็นเจ้าหน้าที่ทหารสหรัฐขุดดินและนำวัสดุต่างๆออกจากพื้นที่บริเวณนั้นหากกองทัพสหรัฐเปิดสุสานของกิลกาเมชจริงแล้วนำสิ่งต่างๆออกไปจากสุสานรวมถึงศพของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยคำถามคือมีความลับอะไรถูกเปิดเผยต่อพวกเขาบ้างและเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งที่นำออกไปเมื่อกองทัพสหรัฐเข้ายึดครองอิรักหลุมฝังศพของกิลกาเมชก็ไม่ใช่สถานที่แห่งเดียวที่เกิดเรื่องลึกลับและไม่สามารถอธิบายได้ในกรุงแบกแดดเมืองหลวงของอิรักมีพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอิรักในตำนานตั้งอยู่ที่นั่นซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทุกแห่งบนโลกที่เต็มไปด้วยต้นฉบับของโบราณรูปปั้นและเหรียญต่างๆหรือสิ่งประดิษฐ์ที่ย้อนกลับไปตลอดประวัติศาสตร์ทั้งหมดของเผ่าพันธุ์มนุษย์แม้ว่าจะได้รับคำเตือนจากคณะผู้แทนนักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ก่อนการรุกรานว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดเพียงแห่งเดียวในประเทศเมื่อกองทัพสหรัฐเข้ายึดกรุงแบกแดดพวกเขาทิ้งพิพิธภัณฑ์ไว้โดยไม่ได้ระวังมาหลายวันในช่วงเวลานี้ประชาชนจำนวนมากบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์และขโมยสิ่งประดิษฐ์ล้ำค่านับหมื่นชิ้นไปความประมาทเลินเล่ออย่างน่าประหลาดใจของกองทัพสหรัฐในการปกป้องพิพิธภัณฑ์ถูกประณามอย่างรุนแรงในประชาคมระหว่างประเทศโดยประธานสภาระหว่างประเทศเกี่ยวกับอนุสรณ์สถานยืนยันว่าเป็นอาชญากรรมต่อมนุษยชาติทั้งหมดและแหล่งข่าวจากสื่อหลักอย่างน้อยหนึ่งรายระบุว่าการปล้นสะดมนั้นเทียบเท่ากับการระเบิดสโตนเฮนจ์เมื่อวันเวลาผ่านไปเรื่องราวก็ยิ่งเลวร้ายลงผู้เห็นเหตุการณ์หลายคนรายงานว่าก่อนที่หัวขโมยจะบุกเข้าไปในพิพิธภัณฑ์หน่วยทหารพิเศษของสหรัฐได้เข้าไปและขนเอาสิ่งของห้องใต้ดินทั้งหมดที่เต็มไปด้วยโบราณวัตถุขนใส่รถบรรทุกขนาดใหญ่และหายไปข่าวนี้อาจเป็นเรื่องจริงหรือไม่และถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเขาเอาอะไรออกไปและเอาไปไว้ที่ไหนในที่สุดรัฐบาลสหรัฐได้ตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องจากนานาชาติโดยตัดสินใจส่งทีมเข้าไปตรวจสอบสถานที่ดังกล่าวซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญจาก CIA และ FBI รวมทั้งสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรของสหรัฐกลุ่มนี้นำโดยพันเอกแมทธิว บ็อกดานอสผู้บัญชาการนาวิกโยธินและทนายความซึ่งได้รับปริญญาจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียในด้านการศึกษาแบบดั้งเดิมเมื่อทีมงานได้มาถึงพวกเขาพบว่าสถานที่ส่วนใหญ่ได้รับความเสียหายอย่างหนักดังที่บ็อกดานอสได้เขียนไว้ในภายหลังว่ามันไม่ใช่ภาพที่สวยงามมันถูกใช้เป็นสถานที่ต่อสู้เครื่องแบบทหารอิรักกระจัดกระจายไปทั่วเหมือนเช่นเกมที่สวมบทบาทเมื่อใช้เสร็จแล้วทิ้งในบรรดาที่ตั้งทั้งหมดที่จะรับตำแหน่งในการป้องกัน
ทำให้บ็อกดานอสสงสัยว่าทำไมกองทัพอิรักเลือกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่าการต่อสู้ของพวกเขาไร้ประโยชน์แต่มีบางสิ่งที่ทำให้บ็อกดานอสและทีมงานต้องประหลาดใจขณะที่เดินทางลึกเข้าไปในห้องใต้ดินที่ซ่อนอยู่ในพิพิธภัณฑ์พวกเขาพบว่ามีคนอื่นไปถึงที่นั่นก่อนแล้วและมีบางสิ่งหายไปอย่างชัดเจนกล่องเปล่าและวัตถุโบราณปลอมที่พิพิธภัณฑ์จัดเก็บไว้พร้อมกับผลงานล้ำค่าเพื่อหลอกหัวขโมยถูกทิ้งไว้โดยไม่มีใครแตะต้องแม้แต่น้อยสำหรับบ็อกดานอสความหมายนี้ชัดเจนอย่างมากเห็นได้ชัดในทันทีว่าหัวขโมยเหล่านี้รู้ว่าพวกเขากำลังมองหาอะไรและจะหาที่ไหนในคำพูดนี้ทำให้เห็นได้ชัดว่าพวกหัวขโมยมีการจัดระเบียบและเลือกสรรแต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกอย่างมากที่หัวขโมยดูเหมือนจะทิ้งโบราณวัตถุที่มีค่าที่สุดไว้เบื้องหลังรวมถึงวัตถุโบราณทรงกระบอกที่มีตราประทับที่ดีที่สุดในโลกทองคำโบราณหลายหมื่นชิ้นและเหรียญเงินโบราณอีกมากมายถ้าเป็นพวกหัวขโมยที่เจาะห้องใต้ดินของพิพิธภัณฑ์แล้วทำไมถึงไม่ปล้นของที่มีค่าที่สุดไปถ้าพวกเขารู้ว่ากำลังหาสิ่งที่มีค่ากว่านั้นแล้วสิ่งไหนที่กำลังค้นหากันแน่แต่อาจมีบางเรื่องที่จะกลายเป็นคำตอบได้ในช่วงปี 1920 ข่าวลือที่แปลกประหลาดเริ่มออกมาจากอิรักแพร่กระจายจากรัฐบาลหนึ่งไปยังอีกรัฐบาลหนึ่งผ่านห้องโถงแห่งอำนาจทั่วโลกเกี่ยวกับการค้นพบเทคโนโลยีโบราณขั้นสูงที่ยากเกินจะอย่างถึงในประเทศนี้โดยถูกเรียกว่าสตาร์เกตซึ่งเป็นประตูที่ช่วยให้ผู้ใช้เคลื่อนย้ายมวลสารจากที่หนึ่งไปอีกสถานที่หนึ่งได้ฟังดูอาจไม่น่าเชื่อแต่จริงๆแล้วอิรักไม่คุ้นเคยกับข่าวลือประเภทนี้ในตำนานโบราณของชาวซูเมเรียนผู้อาศัยในพื้นที่ดั้งเดิมมีการเล่าถึงปฏิสัมพันธ์ของพวกเขากับพระเจ้าที่เรียกว่าอานูนากิและวิธีที่เทพเจ้าเหล่านี้มอบภูมิปัญญาและเทคโนโลยีขั้นสูงให้กับชาวซูเมเรียนซึ่งก่อตั้งเผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพอย่างที่เรารู้ในปัจจุบันมีบางคนเชื่อว่าอานูนากิเหล่านี้ไม่ใช่เทพเจ้าแม้แต่น้อยแต่เป็นผู้มาเยือนจากต่างดาวในสมัยโบราณที่มายังโลกเมื่อหลายพันปีในอดีตอันไกลโพ้นอย่างไรก็ตามหากอิรักถูกมาเยือนโดยกลุ่มจากนอกโลกที่เรียกว่าอานูนากิพวกเขาอาจทิ้งซากเทคโนโลยีขั้นสูงไว้เบื้องหลังก็ดูจะเป็นไปได้อันที่จริงความคิดที่ว่าอิรักอาจครอบครองสตาร์เกตโบราณนั้นถูกมองว่าเป็นไปได้อย่างโดดเด่นโดยรัฐบาลทั่วโลกในช่วงทศวรรษที่ 1920 ประเทศมหาอำนาจส่วนใหญ่ส่งตัวแทนมายังอิรักเพื่อตามล่าเทคโนโลยีที่สูญหายไปในปี 2484 มีบางคนที่เชื่อว่าสงครามแองโกลอิรักเป็นเพียงการต่อสู้ระหว่างผลประโยชน์ของอังกฤษและเยอรมันในการควบคุมสตาร์เกตถึงกระนั้นยังไม่มีใครค้นพบสตาร์เกตอย่างเป็นทางการและความคิดนี้ก็ค่อยๆจางหายไปจากมุมมองของคนทั่วไปจนกระทั่งถึงช่วงปี 1980 เมื่อมีข่าวลือรอบใหม่ออกมาโดยอ้างว่าซัดดัม ฮุสเซนได้ค้นพบสตาร์เกตอีกครั้งและในความเป็นจริงแล้วเขาได้เริ่มศึกษาและพยายามที่จะทำให้มันใช้งานได้จริงตามข้อมูลบางส่วนในช่วงปลายทศวรรษ 1990 เจ้าหน้าที่ของสหรัฐเริ่มกังวลว่าซัดดัมอาจใกล้จะค้นพบว่าสตาร์เกตทำงานอย่างไรซึ่งจะทำให้เขาสามารถเดินทางไปยังสถานที่ห่างไกลได้ทันท่วงทีและอาจติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้อีกทั้งอาจได้รับเทคโนโลยีขั้นสูงจากมนุษย์ต่างดาวด้วยนักวิชาการที่ค้นคว้าวิจัยอย่างจริงจังเกี่ยวกับข้อมูลนี้ดร.ไมเคิล ซันลานักประวัติศาสตร์และศาสตราจารย์ชาวออสเตรเลียที่มหาวิทยาลัยอเมริกันในวอชิงตันดีซีผู้เขียนบทความวิชาการไม่นานหลังจากอิรักถูกรุกรานซึ่งกล่าวว่าการควบคุมสตาร์เกตของอิรักเป็นสาเหตุของสงครามสิ่งนี้จะเป็นไปได้จริงมากแค่ไหนสตาร์เกตโบราณอาจเป็นสาเหตุของสงครามอิรักได้หรือไม่บางทีมันอาจจะไปไกลกว่านั้นกว่าทศวรรษก่อนเริ่มสงครามอิรักกองทัพสหรัฐต่อสู้กับซัดดัม ฮุสเซนในช่วงสงครามอ่าวปี 1991 ในช่วงเวลานี้ที่มีรายงานที่น่าประหลาดใจปรากฏขึ้นหนังสือพิมพ์ของรัสเซียได้บรรยายถึงเหตุการณ์ที่กลายเป็นที่รู้จักในชื่อรอสเวลล์ของอิรักตามรายงานของพันเอกรัสเซียซึ่งอยู่ในอิรักในขณะนั้นได้เห็นกองทัพอากาศสหรัฐยิง UFO ตกขณะที่มันพาดผ่านท้องฟ้า
เขารีบไปยังจุดเกิดเหตุอย่างรวดเร็วสิ่งที่พันเอกพบทำให้เขาตกตะลึงอย่างมากเขาได้บรรยายไว้ว่าเครื่องบินมีลักษณะกลมและทำจากวัสดุบางอย่างที่ฉันไม่เคยเห็นด้วยตัวเองประมาณ1 ใน 3ของยานถูกทำลายโดยขีปนาวุธของอเมริกาซึ่งซาอุดีอาระเบียไม่ให้เราแต่ต้องอะไรทั้งนั้นแต่เราสามารถมองเห็นได้เครื่องใช้และสิ่งอื่นๆที่ทำให้เราสับสนอย่างแน่นอนมันเป็นยานขนาดค่อนข้างเล็กที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ15 ฟุตมีเก้าอี้3 ตัวน่าจะเป็นสำหรับสมาชิกลูกเรือแต่พวกมันมีขนาดเล็กราวกับว่ามีไว้สำหรับเด็กจากรูปลักษณ์ทั้งหมดแล้วจะเห็นได้ว่ามนุษย์ต่างดาวในอวกาศสูงประมาณ3 ฟุตเท่านั้นอย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าจะเหลือเชื่อที่ไม่มีศพผู้เสียชีวิตในบริเวณที่เกิดเหตุยิ่งไปกว่านั้นไม่พบสิ่งใดที่อาจดูเหมือนเครื่องยนต์อยู่ที่นั่นด้วยผู้ควบคุมสถานีเรดาร์ของซาอุดีอาระเบียบอกฉันว่าไม่มีการยืนยันการดีดตัวหรือการตกของวัตถุออกจากยานเฮลิคอปเตอร์ได้ค้นหาสำรวจทะเลทรายแต่นักบินไม่พบลูกเรือที่รอดชีวิตใกล้กับจุดเกิดเหตุหากเรื่องราวของผู้พันเป็นความจริงคำถามที่ชัดเจนก็คือนักบินของยานหายไปไหนยิ่งไปกว่านั้นเครื่องยนต์ของมันหายไปได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งเหล่านี้ถูกทหารอิรักนำกลับคืนมาก่อนที่ตัวแทนของรัสเซียทั้งซาอุดีอาระเบียหรืออเมริกาจะมาถึงจุดเกิดเหตุและถ้าเป็นเช่นนั้นรัฐบาลอิรักทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งปลายปี 2002 มีผู้โทรไปยังรายการวิทยุของอเมริกาที่อ้างว่าเป็นทหารวงในได้ให้ข้อมูลว่าอิรักได้กู้คืนสิ่งต่างๆจากจุดที่เครื่องบินตกครั้งนั้นและอันที่จริงกำลังพยายามศึกษาวิศวกรรมเทคโนโลยีย้อนกลับของมนุษย์ต่างดาวตามที่ผู้โทรแจ้งกล่าวว่ารัฐบาลสหรัฐเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์ของซัดดัมกำลังใกล้จะบรรลุผลสำเร็จและพวกเขาต้องหยุดก่อนที่จะสายเกินไปไม่กี่เดือนต่อมาสหรัฐอเมริกาก็ได้บุกอิรักเป็นไปได้ไหมว่านี่คือเหตุผลที่แท้จริงสำหรับสงครามอิรักครั้งนี้เทคโนโลยีวิศวกรรมย้อนกลับของมนุษย์ต่างดาวอาจเป็นสิ่งที่กองทัพสหรัฐนำออกจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติอิรักก่อนที่จะปล่อยให้โจรบุกเข้าไปบางทีอาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงอาจเป็นคำรหัสสำหรับเทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวและรัฐบาลสหรัฐก็ไม่ได้โกหกเกี่ยวกับความตั้งใจของมันไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือไม่ก็ตามข้อเท็จจริงก็ยังคงอยู่ไม่ว่าความลับของกิลกาเมชกับเรื่องผลรวมของภูมิปัญญาทั้งหมดสตาร์เกตหรือเทคโนโลยีย้อนกลับของมนุษย์ต่างดาวอาจมีมากกว่าที่ตาเห็น